เอาละค่ะ เรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันนะคะเวลาที่เศรษฐกิจย่ำแย่หนี้ครัวเรือนพุ่งทะลุเพดานข้าวยากหมากแพงเนี่ยสินค้าอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าต้องขายดีเป็นเทน้ำเททาสวนทางกับสภาพเศรษฐกิจแน่ๆคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมคะใช่ครับคือมันเป็นเหมือนที่พึ่งสุดท้ายของกระเป๋าสตางค์เลยล่ะครับใครๆก็ต้องนึกถึงก่อนเลยใช่เลยค่ะแต่เชื่อไหมคะว่าวันนี้เรากำลังจะมาดูข้อมูลที่แบบฉีกทุกทฤษฎีความเชื่อนั้นทิ้งไปเลยค่ะคือเมื่อเรากางเอกสารงบการเงินไตรมาส 1 ปี 2569 ของบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนหรือ SPC เจ้าของแบรนด์มาม่าที่พวกเราคุ้นเคยกันดีนั่นเองนะครับถูกต้องค่ะปรากฏว่ารายได้ของพวกเขากลับลดลงอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะซึ่งนี่คือความย้อนแย้งที่ทำให้เราต้องมาตั้งวงเจาะลึกข้อมูลกันอย่างจริงจังเลยค่ะสิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้ก็คือ เราไม่ได้กำลังดูแค่ผลประกอบการของบริษัทขายสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปนะครับแต่เรากำลังใช้ SPC เป็นเสมือนดัชนี ชี้วัดแรงกระเพื่อมทางเศรษฐกิจของฐานรากในประเทศเลยครับหูยเปรียบเทียบเป็นดัชนีชี้วัดเลยนะคะ ใช่ครับภารกิจของเราในวันนี้ก็เลยไม่ใช่แค่มานั่งอ่านตัวเลขกำไรขาดทุนธรรมดาแต่เราจะมาชำแหละกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภายใต้หัวข้อ SPC Q1/69 พาดัชนีมาม่าฝ่าวังวนกำลังซื้อหดชำแหละกลยุทธ์รัดเข็มขัดปะทะหุ้นดิฟแวลูต่ำบุ๊ก 0.6 เท่าครับหูแค่ชื่อหัวข้อก็เดือดแล้วนะคะ คือแบบเอาล่ะงั้นเรามาเริ่มจากบรรทัดสุดท้ายที่อาจจะทำให้หลายคนเลิกคิวด้วยความสงสัยกันก่อนเลยค่ะกำไรสุทธิของ SPC ในไตรมาส 1 ปี 69 เนี่ยอยู่ที่ 599.66 ล้านบาทหดตัวลงไปลบ 10.69% แบบ year on year เลยนะครับใช่ค่ะหดตัวลงไปเกือบ 11% เลยส่วนรายได้รวมก็อยู่ที่ 9,634.10 ล้านบาทลดลงไปลบ 5.65%ตัวเลขนี้เนี่ยสะท้อนภาพดัชนีมาม่าที่เป็นเหมือนเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้กระเป๋าเงินของคนทำงานได้อย่างชัดเจนเลยค่ะถูกต้องเลยครับคือคนไทยเลิกกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันแล้วเหรอคะจริงๆคนไม่ได้เลิกกินนะครับในทางกลับกันเนี่ยข้อมูลไส้ในฟ้องว่าปริมาณการขายหรือวอลลุ่มของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นเพิ่มขึ้น 1% ด้วยซ้ำครับปริมาณเพิ่มขึ้นแต่รายได้ลดลงเหรอคะใช่ครับคือมูลค่ารวมหรือ value ต่างหากที่ลดลงซึ่งถ้าเรานำตัวเลขนี้ไปทาบกับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจมหาภาคเราจะเห็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกันสนิทพอดีเลยครับปัจจุบันเนี่ยกำลังซื้อในประเทศกำลังติดหล่มสิ่งที่เรียกว่าหนี้ครัวเรือนขั้นสุดครับหนี้ครัวเรือนขั้นสุดครับผมสินเชื่อธนาคารก็เติบโตต่ำสุดเป็นประวัติการณ์และตัวเลขหนี้เสียหรือ NPL เนี่ยก็พุ่งไปแต่จุดสูงสุดที่ 7.8% ในช่วงกลางปี 2568 ที่ผ่านมาสถานการณ์แบบนี้แหละครับที่ทำให้เกิดพฤติกรรม trading down อย่างรุนแรงเลยครับรบกวนอธิบายพฤติกรรม trading down ให้เห็นภาพชัดๆหน่อยได้ไหมคะคือปริมาณเพิ่มแต่มูลค่าลดเนี่ยมันทำงานยังไงในโลกความเป็นจริงเวลาที่คนเราเดินไปหน้าชั้นวางสินค้าค่ะเอาแบบนี้ครับลองจินตนาการภาพตามนะครับสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้บริโภคอาจจะหยิบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบคัพที่มันพรีเมียมหน่อยรสชาติแปลกใหม่ราคาประมาณ15หรือ20 บาทซึ่งไอ้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่บริษัทได้อัตรากำไรสูงครับใช่ค่ะพวกถ้วยใหญ่ๆเครื่องเยอะๆนะคะถูกต้องครับแต่พอหนี้สินรัดตัวเงินในกระเป๋าเหลือน้อยลงพวกเขาก็ยังต้องการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในปริมาณเท่าเดิมนะครับหรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพื่อให้อิ่มท้องแต่พวกเขาเปลี่ยนไปหยิบแบบซองพื้นฐานราคาถูกที่สุดแทนครับแบบซองละ6 บาท7 บาทแบบนี้ใช่ไหมคะใช่เลยครับปริมาณซองที่ขายได้มันก็เลยเพิ่มขึ้นแต่พอไปคิดเงินที่แคชเชียร์ยอดรวมเงินที่จ่ายมันกลับลดลงสิ่งนี้แหละครับบ่งบอกชัดเจนเลยว่าผู้บริโภคมีความเปราะบางทางการเงินสูงมากแม้แต่สินค้าจำเป็นก็ยังต้องเลือกรุ่นที่ประหยัดที่สุดครับโหเห็นภาพเลยค่ะคือแบบมันคือการที่ผู้บริโภคถูกบีบให้ต้องตัดออปชั่นเสริมทุกอย่างออกหมดเลยเหลือแต่ความต้องการพื้นฐานล้วนๆเลยนะคะเหมือนประตูหน้าบ้านหรือก็คือกำลังซื้อในประเทศเนี่ยถูกล็อกกุญแจแน่นหนาด้วยปัญหาหนี้ครัวเรือนไปแล้วใช่ครับถูกล็อกตายเลยทีนี้พอประตูหน้าบ้านออกไม่ได้ตามสัญชาตญาณของธุรกิจเนี่ยก็ต้องหันไปพึ่งประตูหลังบ้านใช่ไหมคะซึ่งก็คือการส่งออกแต่จากแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยประตูหลังบ้านก็ดูเหมือนจะถูกปิดตายด้วยปัญหาภูมิรัฐศาสตร์อีกโอ้โหใช่เลยครับวิกฤตความขัดแย้งชายแดนเนี่ยกลายเป็นปัจจัยภายนอกที่เข้ามาซ้ำเติมอย่างหนักเลยครับ
โดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อุดรมีชัยและพระวิหารที่สถานการณ์มันลากยาวมาตั้งแต่กลางปี 2568 ครับ ซึ่งเรื่องนี้กระทบยอดขายตรงๆเลยใช่ไหมคะ แน่นอนครับต้องบอกเพื่อนซีผู้ฟังก่อนนะครับว่าเรามองเรื่องนี้ด้วยความเป็นกลางอย่างที่สุดเลย โดยวิเคราะห์เฉพาะผลกระทบทางเศรษฐกิจและห่วงโซ่อุปทานที่มีต่องบการเงินของ SPC เท่านั้นนะครับ ใช่ค่ะ เราโฟกัสที่ตัวเลขในงบการเงินเท่านั้นค่ะ ครับ ซึ่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยครับว่า การค้าทางบกในโซนนั้นเนี่ยแทบจะกลายเป็นอัมพาตไปเลย ส่งผลให้การค้าทวิภาคีระหว่างไทยและกัมพูชาในไตรมาส 1 ปี 69 ดิ่งลงไปถึงลบ 39.4% แบบ year on year เลยนะครับ เหลือมูลค่าเพียง 696.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นครับ โหดตัวเลขติดลบ 39.4% นี่ถือว่าสาหัสมากนะคะสำหรับกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่ต้องพึ่งพากันส่งออกข้ามแดนเนี่ยและสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาด้านโลจิสติกค่ะ ใช่ครับ โลจิสติกนี่เรื่องใหญ่เลย คือพอส่งทางรถบรรทุกข้ามด่านไม่ได้แบบเดิม SPC เขาก็ถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนไปใช้การขนส่งทางเรือแทน ซึ่งกลไกตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมากๆ เพราะการส่งสินค้าอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือพวกผงซักฟอกทางเรือเนี่ยมันต่างจากการส่งทางบกมหาศาลเลยนะคะ ต่างกันเยอะเลยครับ ทั้งเรื่องต้นทุนและเวลา ใช่เลยค่ะ ทั้งเรื่องค่าระวางเรือ ค่าดำเนินการที่ท่าเรือต่างๆ รวมถึงระยะเวลาที่มันยาวนานกว่าด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนแต่เข้ามากัดกินส่วนต่างกำไรหรือมาจิ้นทั้งสิ้นเลยค่ะ ถูกต้องเลยครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าสินค้าประเภท FMCG เนี่ย มันเป็นสินค้าที่มาจิ้นบางอยู่แล้วนะครับ เน้นขายเยอะๆเข้าไว้ พอมีการเพิ่มขั้นตอนโลจิสติกทางเรือเข้าไป มันก็เลยกระทบโครงสร้างต้นทุนโดยตรงเลยครับ แต่เหมือนในข้อมูลจะบอกว่ายังพอมีข่าวดีอยู่บ้างใช่ไหมคะ ใช่ครับ แม้จะมืดมิดแต่มันก็ยังมีแสงสว่างเล็กๆ อยู่บ้าง จากการเปิดด่านเมียวดีฝั่งเมียนมาครับ ที่กลับมาช่วยพยุงยอดส่งออกสินค้าทางบกได้บ้าง แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะชดเชยปริมาณการค้าชายแดนกัมพูชาที่หายไปได้ทั้งหมดหรอกครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเราเจอโจทย์ที่ยากมากเลยนะคะ รายได้รวมก็หายไปเกือบ 6% การส่งออกทางบกหลักก็หายไปเกือบ 40% แถมต้นทุนขนส่งยังพุ่งสูงขึ้น จากการต้องหนีไปพึ่งทางเรืออีก เป็นคอมโบวิกฤตที่หนักหน่วงมากครับ คือถ้าเป็นบริษัททั่วไปเนี่ยเจอปัจจัยรุมเร้าแบบนี้ บรรทัดสุดท้ายหรือ net profit เนี่ยน่าจะเละเทะไปแล้วนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องหยิบ SPC มาชำแหละในวันนี้ก็คือ พวกเขายังสามารถรักษากำไรสุทธิไว้ได้สูงเกือบ600 ล้านบาทค่ะ ถือว่าแข็งแกร่งมากครับ ป้อมปราการแห่งนี้ยังตั้งตระหง่านอยู่ได้คำถามที่ดิฉันอยากชวนเจาะลึกต่อก็คือพวกเขาจัดการกับวิกฤตนี้ได้อย่างไรคะหรือแค่แบบหั่นงบการตลาดทิ้งแบบดื้อๆเพื่อแต่งตัวเลขให้ดูดีแค่ในระยะสั้นคะ ไม่ใช่การหั่นงบแบบสุ่ม4สุ่ม5แน่นอนครับ แต่มันคือความเฉียบคมในการลดต้นทุน หรือที่เรียกว่า cost optimization ครับ อ๋อ เป็นการลดต้นทุนแบบมีกลยุทธ์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ทีมบริหารของเขาแสดงให้เห็นถึงการจัดระเบียบกองทัพภายในที่ยอดเยี่ยมมาก พวกเขาสามารถกดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SG&A เนี่ยให้หดตัวลงได้ถึงลบ 6.62% เลยนะครับ เหลือเพียง 1,038.06 ล้านบาท ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ สัดส่วนการลดลงของค่าใช้จ่ายตรงนี้ มันลึกกว่าการหดตัวของรายได้เสียอีกครับ หูยลดค่าใช้จ่ายได้ลึกกว่ารายได้ที่หดตัวลงไปอีก ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก พวกเขาใช้วิธีไหนคะ เพราะว่าถ้าแค่เลิกจ้างพนักงานหรือหยุดทำโฆษณาไปเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้รอดในไตรมาสนี้ก็จริง แต่อนาคตแบรนด์จะเสียพื้นที่ในใจผู้บริโภคแน่นอนค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ตรงนี้ก็คือพวกเขาใช้วิธีหรือโครงสร้างประสิทธิภาพใหม่ทั้งหมดครับ จากข้อมูลในบทวิเคราะห์เนี่ยมีการระบุถึงการโยกงบ จากการสาดโฆษณาทีวีแบบแมสสเกลใหญ่ๆ ที่ใช้เงินมหาศาลไปสู่กลยุทธ์ดิจิทัลเฟิร์สมากขึ้นครับ อ๋อ คือย้ายจากทีวีมาออนไลน์เป็นหลักเลย ใช่ครับ ซึ่งมันใช้เครื่องมือ Data ในการเจาะกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำกว่า แถมต้นทุนก็ถูกกว่าด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในกระบวนการโลจิสติกและการควบคุมคุณภาพหรือ QC ในโรงงานครับ ขอหยุดตรงเทคโนโลยี AI นิดนึงค่ะ พอพูดถึง AI ในโรงงานผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงหุ่นยนต์เดินได้แบบในหนังแนวไซไฟใช่ไหมคะ ไม่ใช่อย่างนั้นครับผม อยู่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด หรือใช้ระบบคอมพิวเตอร์วิชั่นตรวจจับแพคเกจิ้งที่ไม่ได้มาตรฐานบนสายพาน เพื่อลดความสูญเสียแบบล็อตใหญ่ ใช่ครับ แบบนั้นเลยครับ ๆ ซึ่งพอทำสเกลระดับประเทศเนี่ย ส่วนที่ประหยัดได้มันก็เลยมหาศาลเลยถูกไหมคะ
เป็นการวิเคราะห์ที่ตรงจุดมากครับมันคือการลด waste หรือความสูญเปล่าในระบบครับและไอเม็ดเงินที่ประหยัดได้จากการเพิ่มประสิทธิภาพและลด SG&A ตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ถูกนำไปเป็นเบาะรองรับเพื่ออุดหนุนค่าขนส่งทางเรือที่แพงขึ้นจากปัญหาชายแดนอ๋อเอาเงินที่ประหยัดได้ไปโปะค่าเรือที่แพงขึ้นใช่ครับทำให้ท้ายที่สุดแล้ว SPC ก็ยังสามารถรักษาอัตรากำไรสุทธิหรือ Net Profit Margin ไว้ได้อย่างแข็งแกร่งที่ 6.48% ครับซึ่งลดลงแค่นิดเดียวเองจาก 6.58% ในปีก่อนหน้าถือเป็นการซับแรงกระแทกที่โชว์กึ่งผู้บริหารได้ชัดเจนมากเลยครับเหมือนแม่ทัพที่รู้ว่าพายุลูกใหญ่กำลังมาก็สั่งปรับขบวนทัพทันทีเลยนะคะอุดรอยรั่วตรงนั้นโยกทรัพยากรไปตรงนี้และนอกจากกำไรที่ยังแข็งแกร่งแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกว่านี่คือป้อมปราการเสบียงกลางตัวจริงเลยคือเมื่องางบดุลรวมออกมาดูค่ะงบดุลก็มีจุดที่น่าทึ่งใช่ไหมครับใช่ค่ะปรากฏว่าหนี้สินรวมของบริษัทลดลงถึง 6.61% เลยนะคะเหลือแค่ 9,048.86 ล้านบาทคือแบบยอดขายสะดุดนะแต่ฉันเอาเงินสดไปเคลียร์เจ้าหนี้การค้าและบริหารเงินทุนหมุนเวียนจนหนี้ลดหวบเลยค่ะซึ่งประเด็นนี้สำคัญกว่าที่หลายคนคิดนะครับถ้าเราเชื่อมโยงกับสภาวะแวดล้อมทางการเงินในปัจจุบันที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยังคงตรึงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 1% และธนาคารพาณิชย์ก็คุมเข้มการปล่อยสินเชื่อมากๆใช่ค่ะช่วงนี้กู้เงินยากมากจริงๆการที่บริษัทสามารถยอมลดการพึ่งพาหนี้หรือที่เรียกว่า deleveraging ลงมาได้ขนาดนี้มันแปลว่าบริษัทกำลังกลายสภาพเป็นแหล่งหลบภัยหรือ safe haven ที่มีสภาพคล่องสูงครับคือไร้ความเสี่ยงด้านกระแสเงินสดไปเลยถือว่าบริษัทสามารถตั้งรับวิกฤตได้เหนียวแน่นเป็นหินผาจริงๆแต่ทีเนี้ยนะคะเรามาถึงคำถามใหญ่ที่นักลงทุนต้องตั้งข้อสังเกตกันแล้วค่ะในเมื่อโครงสร้างภายในแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วตลาดหุ้นให้มูลค่าหรือให้ราคาป้อมปราการแห่งนี้ไว้ที่เท่าไหร่คะทำไมราคาในกระดานถึงดูสวนทางกับความแข็งแกร่งของบริษัทนี่แหละครับจุดพีคที่เราต้องมากางหน้าปัดเทคนิคและวิเคราะห์ valuation กันแบบเจาะลึกเลยครับปัจจุบันหน้าปัดบอกมูลค่ากำลังชี้ไปที่โซนความถูกระดับมหากาพย์เลยครับที่ระดับราคาประมาณ 55.50 บาทค่า PE ของ SPC เนี่ยอยู่ที่เพียง 6.90 ถึง 7.10 เท่านั้นครับโห PE แค่ 7 เท่าเองเหรอคะใช่ครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยป่าเข้าไป 16.01 เท่าเลยนะครับแต่ที่น่าตกใจกว่าคือค่า PBV หรือ Price to Book Value ครับตอนนี้อยู่ที่ระดับเพียง 0.62 ถึง 0.64 เท่านั้นเองครับเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่เทรดกันระดับ 1.26 เท่าเลยนะครับโอ้โหขออธิบายให้เห็นภาพสำหรับเพื่อนซี่ผู้ฟังบางท่านนะคะการที่เราซื้อหุ้นที่ PBV 0.62 เนี่ยความหมายก็คือสมมติบริษัทมีสินทรัพย์สุทธิที่หักหนี้สินแล้วอยู่100 บาทตลาดกำลังยอมขายให้เราในราคาแค่62 บาทถูกต้องครับถูกกว่าความเป็นจริงเยอะมากมันคือการซื้อสินทรัพย์ในราคาลดกระหน่ำถึงเกือบ 40% จากมูลค่าทางบัญชีเลยนะคะแถมข้อมูลยังบอกด้วยว่ามีเงินปันผลล่าสุดที่ 2.02 บาทต่อหุ้นทำให้อัตราผลตอบแทนหรือยิวปัจจุบันสูงราวๆ 4.32% ฟังดูแล้วเนี่ยนี่มันคือของดีราคาถูกแบบหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะฟังดูเพอร์เฟกต์มากสำหรับสาย VI เลยนะครับใช่ค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะคือความถูกระดับนี้เนี่ยในโลกของการลงทุนมันมักจะมีคำถามซ่อนอยู่เสมอค่ะว่านี่คือ value play หุ้นคุณค่าหรือว่าเป็น value trap กับดักมูลค่ากันแน่คะตลาดหุ้นไม่ได้โง่นะคะการที่เขาให้ราคาบริษัทลดกระหน่ำ 40% จากมูลค่าบัญชีเนี่ยมันอาจจะแปลว่าตลาดกำลังมองเห็นความเสี่ยงบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่าเป็นคำถามที่น่าคิดมากครับเช่นตลาดอาจจะกังวลว่ายอดขายที่ลดลงนี้ไม่ใช่เรื่องชั่วคราวแต่มันคือการอิ่มตัวของอุตสาหกรรมไปแล้วหรือกังวลว่าการส่งออกชายแดนจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วหรือเปล่าคะเป็นการตั้งข้อสังเกตที่เฉียบขาดมากครับการจะตอบว่านี่คือหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยหรือเป็นแค่กับดักมูลค่าเนี่ยเราต้องดูปฏิกิริยาของตลาดผ่านกราฟเทคนิคประกอบด้วยครับแล้วกราฟเทคนิคมันบอกอะไรเราบ้างคะทางเทคนิคแล้วนะครับหุ้นตัวนี้สร้างสิ่งที่เรียกว่า technical shield หรือโล่ป้องกันทางเทคนิคที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว
โดยมีแนวรับสำคัญระดับประการหิน ใกล้จุดต่ำสุดเดิมในรอบปี อยู่ที่โซน 54.75 ถึง 55.00 บาทครับ สังเกตไหมครับว่าทำไมราคามันถึงไม่ยอมหลุดแนวนี้ลงไปง่ายๆ อืม เพราะว่าพอมันลงมาแตะ 55 บาทปุ๊บเนี่ย อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือยิวมันจะกระโดดขึ้นไปแตะระดับที่ดึงดูดใจมากๆ จนนักลงทุนสาย VI หรือสถาบันต่างๆ ต้องเข้ามาเก็บของใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ มันมีกลไกค้ำยันราคาด้วยเงินปันผลอยู่ครับ ส่วนถ้ามองในฝั่งการฟื้นตัวนะครับ ระวังกรอบแนวต้านแรกสำหรับการดีดตัวรอบสั้นไว้ที่ 57.00 บาทครับ และหากสามารถทะลุกำแพงนี้ไปได้เนี่ย จะมีด่านใหญ่ที่สะสมวอลลุ่มรออยู่ที่ 59.50 บาทครับ อ๋อ มี 2 ด่านหลักๆ ให้ต้องลุ้นกัน ใช่ครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่ในหน้าปัดเทคนิคนี้คือวอลลุ่มการซื้อขายในแต่ละวันเนี่ย มันค่อนข้างเบาบางมากครับ เฉลี่ยไม่ถึง 1 ล้านบาทต่อวันเลยด้วยซ้ำครับ การที่วอลลุ่มเบาบางขนาดนี้ท่ามกลางราคาที่ถูกขนาดนี้ มันสะท้อนพฤติกรรมอะไรของผู้เล่นในตลาดคะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้ก็คือ มันสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนรายใหญ่ หรือกลุ่มสถาบันเนี่ยเขากอดหุ้นตัวนี้ไว้แน่นเลยครับไม่ยอมปล่อยของออกมาขายในราคาที่ต่ำกว่า book value ขนาดนี้เด็ดขาด อ๋อ คือของถูกไม่ขาย ใช่ครับ และปล่อยให้สังคมนักลงทุนรายย่อย หรือบรรดามดงานที่มองเห็นมูลค่า ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเองในโซนราคาแนวรับนี้ครับ พูดง่ายๆคือรายใหญ่รอให้พายุเศรษฐกิจมหาภาคสงบลง แล้วค่อยปล่อยให้ตลาดประเมินมูลค่ากันใหม่อีกครั้งอย่างยุติธรรมนั่นเองครับ โหยสุดยอดมากค่ะ เป็นการร้อยเรียงภาพรวมที่ทำให้เราเห็นตั้งแต่พฤติกรรมคนซื้อมาม่าหน้าปากซอย ไปจนถึงพฤติกรรมกองทุนระดับสถาบันในตลาดหุ้นเลยนะคะ ใช่ครับ เชื่อมโยงกันหมดเลยครับ ขอสรุปภาพรวมสั้นๆ ของการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้เลยนะคะ ก็คือ SCP เนี่ยเป็นกรณีศึกษาชั้นยอดของการจัดระเบียบกองทัพภายใน เพื่อรับมือกับพายุภายนอกค่ะ ยอดขายอาจจะสะดุดจากกำลังซื้อที่หดตัวอย่างหนัก แล้วก็มีสงครามการค้าชายแดน เจอมรสุมหนักหน่วงเลย ใช่ค่ะ แต่ด้วยการลดต้นทุนที่เด็ดขาด การนำเทคโนโลยี AI มาใช้อย่างชาญฉลาด และการบริหารฐานเงินทุนที่หนาแน่นเนี่ยทำให้ป้อมปราการแห่งนี้ยังคงไร้รอยร้าวในงวด Q1 ปี 69 ค่ะ แถมยังเสนอตัวเป็นหุ้นคุณค่าในราคาที่ตลาดตีมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงมากๆด้วยนะคะ ใช่เลยครับ และเพื่อการต่อยอดความคิดจากการเจาะลึกในวันนี้นะครับ ผมมีประเด็นสำคัญที่อยากทิ้งท้ายให้เพื่อนสีผู้ฟังได้ลองไปคบคิดกันต่อครับ ประเด็นอะไรคะน่าสนใจจัง ตลอดรายการที่เราคุยกันเรื่องปัญหาชายแดนและหนี้ครัวเรือนเนี่ย สิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไปในระยะหน้า มันอาจจะอันตรายยิ่งกว่านั้นครับ นั่นคืออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานที่มีแนวโน้มและถูกคาดการณ์ว่าจะขยับสูงขึ้นไปแต่ระดับ 1.6% ภายในสิ้นปีนี้ครับ โอ้โห เงินเฟ้อจะมาอีกแล้วเหรอคะเนี่ย ใช่ครับ ในขณะที่เราทราบกันดีนะครับว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยยังคงสถานะเป็นสินค้าควบคุมราคาโดยกรมการค้าภายในครับ อ่ะ จริงด้วยค่ะ ปรับราคาขายเองตามใจชอบไม่ได้ ถูกต้องครับ คำถามที่ท้าทายก็คือ หากต้นทุนวัตถุดิบผันผวนและกลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง ป้อมปราการแห่งนี้จะยังสามารถรักษาอัตรากำไรด้วยการรีดประสิทธิภาพภายใน โดยที่ไม่สามารถขยับราคาขายหน้าซองได้อีกนานแค่ไหนครับ นี่คือความเสี่ยงเชิงนโยบายที่นักลงทุนต้องนำไปชั่งน้ำหนักให้ดีเลยครับ เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่กระตุกความคิดได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการประหยัดต้นทุนหรือลด SG&A เนี่ยมันมีขีดจำกัดล่างของมันเสมอ คุณไม่สามารถลดต้นทุนไปได้เรื่อยๆจนเหลือศูนย์หรอกค่ะ วันหนึ่งเมื่อเงินเฟ้อดันต้นทุนวัตถุดิบขึ้นไปชนเพดานราคาที่รัฐคุมไว้ นั่นแหละค่ะคือบททดสอบที่แท้จริงของป้อมปราการแห่งนี้ ใช่ครับผม เป็นจุดที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลอย่างเข้มข้นกับเรา ขอบคุณทุกยอดซุปเปอร์แทงและค่ากาแฟรสธรรมชาติที่คอยเติมพลังเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราในการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลลึกๆแบบนี้ค่ะ ครับผมฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์และแชร์ต่อด้วยนะครับ เพื่อให้สังคมมดงานของเรา เติบโตไปด้วยความรู้ที่ถูกต้อง และวิเคราะห์ขาดแบบนี้นะครับ และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนซีคนไหน ที่อยากให้เรานำงวดงบการเงินมาผ่าพิสูจน์เชิงลึก หรือกางหน้าปัดเทคนิคหุ้นตัวไหนในพอร์ตเพิ่มเติมแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในเคปถัดไปแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน